วันนี้หลวงพ่อจะได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องอุเบกขาสัมโพชฌงค์มาบรรยายถวายความรู้แด่ท่านครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาลูกพระลูกศิษย์ทั้งหลายเพื่อเป็นการประกอบการปฏิบัติธรรมสืบต่อไปคำว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์แปลว่าองค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คืออุเบกขาอุเบกขาแปลว่าความวางเฉยหมายความว่าความวางเฉยในรูปนามโดยลักษณะ6ประการคือ 1. ละความกลัวละความยินดีมีใจเฉยอยู่กับรูปกับนาม 2. ไม่ดีใจไม่เสียใจวางเฉยอยู่กับรูปกับนามแต่มีสติสัมปชัญญะอยู่ 3. มีใจแน่วแน่อยู่กับการพิจารณารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา 4. มีใจเป็นสมาธิแน่วแน่ได้นานๆ 5. ยิ่งกำหนดรูปนามไปนานเท่าไรยิ่งละเอียดยิ่งสุขุมกำพีรภาพดุจพลร่อนแจ้งยิ่งร่อนยิ่งละเอียดฉะนั้น 6. มีใจไม่ฟุ้งซ่านไม่ซัดสายไปทางอื่นใจอยู่กับรูปกับนามอยู่กับพระไตรลักษณ์มากที่สุด 2. อุเบกขามีอยู่10ประการคือ 1. สรังคุเบกขาได้แก่อุเบกขาของพระอรหันต์คือความวางเฉยต่ออารมณ์ทั้ง6ได้แก่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายเมื่อกระทบอารมณ์ทั้งหลายทั้งที่เป็นอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าพอใจและอนิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่พอใจซึ่งกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายฉะนั้น 2. พรหมวิหารรูปเบกขาได้แก่อุเบกขาในพรหมวิหารคือการเฉยต่อสัตว์ทั้งหลายที่เป็นสุขและเป็นทุกข์ 3. โพชฌังคุเบกขาได้แก่อุเบกขาในโพชฌงค์คือความวางเฉยต่อสาชาตธรรมที่เกิดพร้อมกันในการทำวิปัสสนากรรมฐานได้แก่วางตนในสัตว์และสังขารมีใจวางเฉยอยู่กับรูปกับนามกับพระไตรลักษณ์ 5. วิริยุเบกขาได้แก่ความวางเฉยของวิริยะคือความเพียรที่พอดีความเพียรอย่างกลางในการปฏิบัติธรรมเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาความเพียรอย่างกลางในมรรค8 5. สังขารุเบกขาได้แก่อุเบกขาของโยคีบุคคลในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำจิตให้เฉยๆต่อรูปนามภายหลังที่อุทยพยานพังคยานพยตูปฐานญาณนาทีนวญาณนิพพิทายานมุนจิตุกรรมยตายานปฏิสังขายานเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นก็เป็นเขตของสังขารุเปกขายาน 6. เวทนูเปกขาได้แก่อุเบกขาเวทนาในเวทนา3หรือเวทนา5คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนา 4. วิปัสสนูเปกขาได้แก่อุเบกขาของวิปัสสนาคือความเฉยต่อวิปัสสนูปกิเลสหมายความว่าเมื่อโยคีบุคคลเจริญวิปัสสนากรรมฐานเข้าเขตญาณที่3อย่างแก่คือสัมมสนญาณแล้วเข้าเขตญาณที่4อย่างอ่อนคืออุทยพยญาณวิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้น10อย่างได้แก่โอภาส1ปีติ1ปัสสัทธิ1สุข1อธิโมกข์คือศรัทธา1ปักไคหะคือความเพียร1สติ1ญาณ1และอุเบกขา1คือความเฉยๆนิกันติคือความใคร่1รวมเป็น10อย่างวิปัสสนูเปกขาในข้อที่7นี้หมายเอาวิปัสสนูปกิเลสข้อที่9คืออุเบกขา 8. ตัตตรมัชตุเปกขาได้แก่อุเบกขาของตัตตรมัชฌตาเจตสิกคือความเป็นกลางในธรรมนั้นๆได้แก่ความทำให้จิตเจตสิกสม่ำเสมอในจิตของตนไม่มีการยิ่งหย่อนมีแต่ทรงจิตและเจตสิกไว้ให้สม่ำเสมอกัน 9. สานุเปกขาได้แก่อุเบกขาของโยคีบุคคลผู้ที่ได้จตุตฌานคือวางเฉยในสุขไม่ยินดีไม่ยินร้ายต่อสุขคำว่าสุขในที่นี้ได้แก่สุขเอกคตาของจตุตฌาน 10. ปาริสุทธุเปกขา
ได้แก่อุเบกขาของปัญจมฌานลาภีบุคคลคือทำความเพียรเฉยต่อความสุขของญาณอุเบกขาดวงนี้ได้แก่จิตเป็นปัญจมฌานอย่างเดียวเท่านั้นสี่อุเบกขามีลักษณะรสเป็นต้นดังนี้คือหนึ่งจิตตะเจตสิกานังสมะวาหิตะลักขณาอุเบกขามีการทรงจิตและเจตสิกไว้ให้สม่ำเสมอกันคือให้จิตและเจตสิกวางอยู่เฉยกับรูปกับนามเป็นลักษณะสองอูนาทิกตานิวารณสามีการห้ามความหย่อนและยิ่งของจิตและเจตสิกเป็นรสสามมัชชัตตาภาวะปัจจุปฐานามีความวางเฉยของจิตและเจตสิกเป็นผลปรากฏดูดนายสารถีเฉยต่อม้าอาสนัยที่วิ่งไปอย่างเรียบๆฉะนั้นสี่สัมปยุตตะปัฏฐานามีสัมปยุตธรรมที่ประกอบกันเป็นเหตุใกล้ชิดห้าเหตุให้เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์มีอยู่7ประการคือหนึ่งโยนิโสมนสิการโรทำไว้ในใจโดยอุบายแยบคายคือให้ถึงที่เกิดที่ดับของรูปนามเช่นเวลาเดินจงกรมให้กำหนดรู้ตั้งแต่เริ่มยกกลางยกสุดยกให้มีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะรู้ไปทุกขณะสองพหุลีกาโลพยายามทำให้มากๆอย่าขี้เกียจอย่าประมาทอย่าเล่นอย่าพูดอย่าคุยกันอย่าอ่านหนังสือดูหนังสือตั้งอกตั้งใจทำอย่างเอาจริงเอาจังทำอย่างเต็มที่คือทำจนหมดความสามารถของตนสามสัตตามัชฌตตาวางตนเป็นกลางในสัตว์โดยอาการสองอย่างใดอย่างหนึ่งคือหนึ่งกรรมสกตาปัจเจเวคเนนะด้วยการพิจารณาถึงความที่สัตว์เป็นผู้มีกรรมเป็นของตนอย่างนี้ว่าเขามาเพราะกรรมของเขาก็จะไปเพราะกรรมของเขานั่นเองแม้ผู้นี้เขาก็มาเพราะกรรมของเขาและจากไปเพราะกรรมของเขาเช่นกันท่านห่วงใยใครเล่าสองนิสสัตตะปัจเจเวคเนนะด้วยการพิจารณาโดยไม่ใช่สัตว์อย่างนี้ว่าร่างกายนี้เมื่อว่าโดยปรมัตถธรรมแล้วสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าจะห่วงใครใยเล่าสี่สังขารมัชฌตตาวางตนเป็นกลางในสัตว์สังขารโดยอาการสองอย่างคือหนึ่งอัสสามิกะภาวะปัจเจเวคเนนะด้วยการพิจารณาถึงความเป็นของไม่มีเจ้าของดังนี้ว่าเครื่องนุ่งห่มนี้จะเข้าถึงความเป็นของมีสีเปลี่ยนแปลงและจะเข้าถึงความเป็นของเก่าตามลำดับต่อไปจะเป็นผ้าเช็ดเท้าเป็นของที่บุคคลจะต้องเอาปลายเท้าเขี่ยทิ้งแน่นอนก็ถ้าเจ้าของผ้านั้นมีอยู่จริงแล้วใช้เขาก็จะไม่พึงปล่อยให้ผ้านี้สิบหายได้ดังนี้สองตาวะกาลิกะภาวะปัจเจเวคเนนะด้วยการพิจารณาถึงความเป็นของเป็นไปชั่วครู่ชั่วคราวเป็นไปชั่วขณะเช่นพิจารณาเครื่องนุ่งห่มเป็นต้นว่าเครื่องนุ่งห่มนี้ไม่ยั่งยืนเป็นไปชั่วขณะเป็นไปชั่วการเป็นไปชั่วคู่เหมือนของขอยืมเขามาชั่วคราวเท่านั้นดังนี้แม้ในบริขารอื่นๆมีบาทเป็นต้นก็ให้พิจารณาในทำนองเดียวกันนี้ห้าสัตตะสังขาระเกลายะนปุคระปริวัชนตาเว้นจากผู้ถืออุปทานต่อสัตว์และสังขารคือผู้ใดเป็นคฤหัสถ์ก็ตามย่อมถือปิยชนมีบุตรธิดาเป็นต้นเป็นของตนจริงๆคือเป็นบรรพชิตก็ตามย่อมยึดถืออันเตวาสิกและผู้ร่วมพระอุปชาอาจารย์เป็นต้นว่าเป็นของตนจริงๆย่อมทำจิตต่างๆของชนเหล่านั้นมีโกนผมเย็บผ้าซักจีวรระบมบาทเป็นต้นด้วยมือของตนแทบทุกอย่างเมื่อไม่เห็นสักครู่หนึ่งก็คิดว่าสามเณรองค์โน้นไปไหนหนอภิกษุรูปนั้นไปไหนแล้วแลดูข้างโน้นข้างนี้เหมือนเนื้อตื่นตระหนกตกใจที่มีศัตรูเป็นต้นฉะนั้นถึงแม้คนอื่นๆจะขอว่าให้ท่านจัดส่งสามเณร
รูปนั้นมาผมจะช่วยโกนผมให้ดังนี้ก็ไม่ยอมให้เขาทำให้พูดคัดค้านไว้ว่าผมให้พวกท่านทำพวกท่านจะลำบากผู้นี้เรียกว่าผู้มีความเกาะเกี่ยวในสัตว์คือมีอุปทานยึดมั่นในสัตว์ผู้ใดที่ยึดถือเอาจีวรบาทถลกบาทไม้เท้าเป็นต้นว่าเป็นของตนใครๆจะขอยืมสักครู่ก็ไม่ได้ย่อมห้ามไม่ว่าอันนี้ฉันเอาทรัพย์ของฉันซื้อมาฉันยังไม่ได้ใช้สอยเลยจะให้ท่านเอาไปใช้ได้อย่างไรผู้นี้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเกี่ยวเกาะในสังขารยึดมั่นในสังขารให้เว้นจากบุคคลผู้ยึดมั่นในสัตว์และสังขารเห็นปานนี้เสียให้ห่างไกลอุเบกขาสัมโพชฌงค์จะได้เกิดขึ้นส่วนผู้ใดวางตนเป็นกลางในสัตว์และสังขารทั้งสองอย่างนั้นผู้นั้นชื่อว่าวางเฉยในสัตว์และสังขารนี้แลชื่อว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ 6. สัตตะสังขาระมัชฌัตตาปุคละเสวนตาคบหาสมาคมกับบุคคลที่มีความวางตนเป็นกลางในสัตว์และสังขารดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น 7. ตถาธิมุตตตาน้อมใจไปในอิริยาบถทั้งสี่และทุกๆอิริยาบถที่ตนกำหนดเพื่อยังอุเบกขาสัมโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นเมื่อบุคคลประพฤติในตามนี้อุเบกขาสัมโพชฌงค์องค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งมรรคผลนิพพานก็จะเกิดขึ้นตามสมควรแก่วาสนาบารมีของตนเจตอุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดแล้วมีประโยชน์ดังนี้คือ 1. มีสมาธิมีสติมีสัมปชัญญะดี 2. ใจตั้งมั่นอยู่กับรูปนามได้นานๆ 3. ทุกขเวทนาไม่รบกวนนั่งสบายเพลิดเพลินดี 4. ไม่อิ่มไม่เบื่อต่อการปฏิบัติต่อการกำหนดอารมณ์ของพระกรรมฐาน 5. โรคภัยไข้เจ็บต่างๆพลันหายเช่นว่าโรคความดันสูงโรคกระเพาะอาหารโรคประสาทเป็นต้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติมาถึงนี้บางท่านก็หายเด็ดขาดไปเลยบางท่านก็หายไปชั่วคู่ชั่วคราวแต่การปฏิบัติพระกรรมฐานนี้เราไม่ตั้งใจจะรักษาโรคภายนอกตั้งใจจะรักษาโรคภายในต่างหากแต่เป็นผลพลอยได้เหมือนกับเรามีกระสุนนัดเดียวแต่ยิงนกได้2 ตัวฉะนั้น 6. ศีลสมาธิปัญญาแก่กล้าขึ้นตามลำดับ 7. สามารถขยับขยายไปสู่ญาณขั้นสูงขึ้นไปโดยง่ายจนถึงมรรคผลนิพพานเป็นประโยชน์สารขอสรุปเพื่อความแจ่มกระจ่างและเพื่อเป็นการทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นมาอีกจึงขอสรุปความหมายโดยสังเขปของโพชฌงค์แต่ละข้อดังต่อไปนี้คือ 1. สติสัมโพชฌงค์คือในขณะนั้นเราจะมีสติระลึกได้อยู่ว่าตนกำลังปฏิบัติอย่างไรเช่นตนกำลังกำหนดอาการพองอาการยุบอาการนั่งอาการผูกกำหนดเวทนากำหนดอาการคิดเป็นต้นระลึกถึงวัดของตนได้อยู่ไม่เผลอไม่หลับในขณะนั้นนี้เป็นข้อที่ 1 2. ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์คือในขณะนั้นปัญญาหรือวิจารณญาณก็ทำงานอยู่หมายความว่าได้ใช้ปัญญาวิจัยธรรมมารวมที่เกิดขึ้นแก่ใจให้เห็นตามไตรลักษณ์อยู่มิใช่มัวไปคิดเพลินในทางอื่นหรือหลับไปหรือไม่ได้ทำอะไรเลยในขณะนั้นเช่นเรากำหนดอาการพองอาการยุบก็รู้อยู่ว่าอาการพองอาการยุบเป็นอย่างไร 2. วิริยะสัมโพชฌงค์ได้แก่ความเพียรพยายามในการใช้ปัญญาพิจารณาซึ่งเรียกว่าวิปัสสนานั้นจิตไม่ซบเซาไม่เกียจคร้านไม่ท้อแท้มีแต่ความอิ่มใจในความเพียรทุกขณะ 4. ปีติสัมโพชฌงค์ได้แก่ความเอิบอิ่มใจในการบำเพ็ญวิปัสสนาเป็นความอิ่มใจที่ไม่อิงอามิตรไม่ข้องเกี่ยวกับกามารมณ์คือไม่มีความติดพันในลาภยศหรืออิทธารมณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นความเอิบอิ่มแห่งจิตอันบริสุทธิ์แท้ๆ 5. ปัจจถิสัมโพชฌงค์ได้แก่ความสงบระงับคือในขณะนั้นได้เกิดความสงบระงับทั้งทางกายและทางจิตไม่มีอาการกระวนกระวายด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาใดๆเลย 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ได้แก่ความตั้งมั่นแห่งจิต
คือในขณะนั้นจิตหยุดนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวไม่วอกแวกไม่หลุกหลิกไม่หวั่นไหวไม่ฟุ้งซ่านมั่นอยู่ในวิปัสสนาคือตั้งมั่นอยู่ในอาการที่กำหนดหรือบริกรรมเจตุเปกขาสัมโพชฌงค์ได้แก่ความวางเฉยของจิตตั้งอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาไม่กระเดียดไปทางอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าปรารถนาไม่กระเดียดไปข้างอนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาแต่มีความวางเฉยดุจยานพาหนะที่แล่นไปบนทางอันเรียบได้ที่แล้วสารถีวางเฉยในการควบคุมได้ฉะนั้นจากโพชฌงค์ทั้ง7ประการนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นได้แล้วว่าจิตจะเข้าสู่การบรรลุอริยมรรคผลหรือจิตจะเข้าสู่จุดแห่งการตรัสรู้มีอาการเป็นอย่างไรและการตรัสรู้หรือการบรรลุที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ความฝันไม่ใช่ผีเข้าเจ้าทรงไม่ใช่นึกเดาเอาเองและไม่แฝงด้วยความทะเยอทะยานใดๆทั้งสิ้นถ้าว่าการประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานประกอบด้วยองค์คุณทั้ง7ประการนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติพระกรรมฐานมาเป็นการบรรลุอริยมรรคผลที่ถูกต้องแต่ถ้าว่าที่ผ่านมาสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายไม่ตรงตามหลักทั้ง7ประการนี้ก็ถือว่าการบรรลุนั้นอาจจะเป็นการบรรลุที่ไม่แท้จริงอาจจะเป็นมรรคปลอมผลปลอมนิพพานปลอมหรืออาจจะเป็นสมาบัติปลอมอาจจะเป็นผลสมาบัติปลอมหรืออาจจะเป็นนิโรธปลอมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเปรียบเทียบกับโพชฌงค์ทั้ง7ประการดังที่หลวงพ่อได้บรรยายมานี้ไปเปรียบเทียบดูว่าเป็นอย่างไรเนาะเวลาเราปฏิบัติพระกรรมฐานนี้มันเป็นอย่างไรให้ไปเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งว่าในขณะที่เราปฏิบัติพระกรรมฐานนั้นสติของเราเป็นอย่างไรในขณะนั้นเรามีสติสมบูรณ์ไหมในการกำหนดอาการพองอาการยุบอาการนั่งอาการถูกกำหนดเวทนากำหนดจิตก็ดีในขณะนั้นเรากำหนดได้ดีไหมหรือว่าเราเผลอไปหรือว่าเราหลับไปถ้าเราไม่หลับไม่เผลอแต่เรากำหนดบทพระกรรมฐานได้ดีแล้วก็มีสติสัมปชัญญะแน่วแน่สามารถจำได้ว่าในขณะที่เรากำหนดอยู่นั้นอาการพองอาการยุบอาการนั่งอาการถูกมันดับไปในขณะไหนมันหลับไปตอนท้องพองหรือท้องยุบตอนนั่งหรือตอนถูกก็รู้หรือว่าเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่ามันดับไปตอนหายใจเข้าหายใจออกก็รู้อย่างนี้เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์สมบูรณ์2ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ก็เหมือนกันคือในขณะนั้นสติสัมปชัญญะของเราไม่ได้ไปที่ไหนแต่อยู่กับอาการพองอาการยุบที่เรากำหนดพระกรรมฐานอยู่นั้นและในขณะนั้นเราได้วิจัยธรรมที่เราปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราไม่ได้คิดเพลิดเพลินไปทางอื่นแล้วก็ไม่ได้หลับไปในขณะนั้นแต่เรารู้อาการที่เรากำหนดอยู่ตลอดเวลาอาการพองเป็นอย่างไรอาการยุบเป็นอย่างไรอาการนั่งอาการถูกเป็นอย่างไรหรือว่าเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไรเรารู้อยู่ตลอดเวลาในขณะนั้นหมายความว่าเราตั้งมั่นอยู่ในธรรมวิจยสัมโพชฌงค์สหวิริยสัมโพชฌงค์ก็เหมือนกันในขณะนั้นจิตใจของเราเป็นอย่างไรจิตใจของเราหดหู่ท้อแท้หรือคิดฟุ้งซ่านชักสายไปตามอารมณ์ต่างๆหรือเกิดความเกลียดคร้านอะไรทำนองนี้ถ้าว่าอาการนี้ไม่มีแต่ว่าเรามีความพยายามในการใช้ปัญญาพิจารณาอารมณ์ของพระกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาคือหมายความว่าในขณะนั้นสมมติว่าเรากำหนดอาการพองอาการยุบอาการนั่งอาการถูกเราก็พิจารณาว่าอาการพองอาการยุบเป็นอย่างไรอาการนั่งอาการถูกเป็นอย่างไรเราไข้ควรจิตตรงพิจารณาอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเราคิดเพลินไปทางอื่นหรือไม่ใช่ว่าเราเกียจคร้านหรือจิตใจของเราท้อแท้หดหู่อะไรทำนองนี้ไม่มีข้อที่4ปีติสัมโพชฌงค์ในขณะนั้นจิตใจของเราอิ่มอยู่ในการปฏิบัติอยู่ในการกำหนดบทพระกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาจิตใจของเราไม่กระเดียดไปในอิทธารมณ์แล้วก็ไม่กระเดียดไปทางอนิถารมณ์ในขณะนั้นมีแต่ความอิ่มหรืออิ่มใจในการกำหนดบทพระกรรมฐานไม่ได้เกียจคร้านไม่ท้อแท้ไม่หดหู่แต่ความอิ่มในที่นี้ไม่ใช่ว่าแต่อารมณ์ดีๆมาแล้วก็พอใจชอบใจติดใจยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นไม่ใช่หรือว่าอารมณ์ที่ไม่ดีที่ไม่พอใจก็เกลียดอารมณ์อย่างนั้นไม่ใช่แต่ในขณะนั้นเรามีความอิ่มในการกำหนดบทพระกรรมฐาน
มีความร่าเริงเอิบอิ่มแล้วก็มีความปราโมทย์ในการกำหนดบทพระกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาและความเอิบอิ่มนี้ไม่อิงด้วยอามิตรใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็ถือว่าปีติสัมโพชฌงค์ได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วในขณะปฏิบัติอยู่นั้นสำหรับปัจสัทธิความสงบในที่นี้ก็เหมือนกันคือในขณะนั้นความสงบทั้งทางกายทั้งทางใจได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วไม่มีความกระวนกระวายใจอย่างใดทั้งสิ้นและความสงบในที่นี้ไม่เคลือบแฝงด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็แสดงว่าปัจสัทธิสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแก่เราแล้ว6สมาธิสัมโพชฌงค์คือในขณะนั้นจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์พระกรรมฐานไม่วอกแวกไม่หลุกหลิกไม่หวั่นไหวไม่ฟุ้งซ่านแต่ว่าจิตใจของเรามีความตั้งมั่นในอารมณ์ของพระกรรมฐานเช่นเรากำหนดอาการพองอาการยุบจิตใจของเราก็ตั้งมั่นอยู่กับอาการพองอาการยุบไม่คิดไปเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสใดๆทั้งสิ้นมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นแก่เราในขณะนั้นก็แสดงว่าสมาธิสัมโพชฌงค์ได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วสำหรับอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เหมือนกันคือในขณะนั้นในขณะที่อุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแก่เราจะมีสภาวะจิตใจของเราเป็นเฉยๆอยู่ตลอดเวลาไม่มีรักไม่มีชังไม่มีชอบไม่มีเกลียดในเท่านั้นแต่ว่าใจของเราเฉยๆอยู่ตลอดเวลาคือใจของเราเนี่ยเป็นกลางๆอยู่ตลอดเวลาไม่รักไม่ชังแล้วก็ไม่ชอบไม่เกลียดแต่จิตใจของเราเป็นมัชฌิมาปฏิปทาตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวตลอดเวลาอิทธารมณ์และอนิทธารมณ์ไม่มาปรากฏมารบกวนได้เลยในขณะนั้นเมื่อจิตใจของเราวางเฉยอยู่อย่างนี้ไม่ยินดีไม่ยินร้ายแล้วก็ไม่ชอบไม่ชังไม่เกลียดไม่ชอบอะไรทำนองนี้ก็แสดงว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแก่เราแล้วธรรมะทั้ง7ประการนี้ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังกันในขณะนั้นคือไม่ก่อนไม่หลังกันเหมือนกับเรายิงปืนทั้งดอกแก๊ปก็ดีทั้งเสียงปืนก็ดีจะออกพร้อมกันเลยพุ่งออกไปพร้อมกันเลยข้อนี้ชั้นใดเวลาอริยมรรคผลจะเกิดขึ้นโพชฌงค์ทั้ง7ประการนี้ต้องเกิดขึ้นทันทีสรุปสั้นๆเวลาประพฤติปฏิบัติในขณะที่จิตเจตสิกของเรามันจะดับไปนั้นเรามีสติสัมปชัญญะกำหนดบทพระกรรมฐานได้ดีเช่นว่ามันดับลงไปตอนพองเราก็รู้ดับลงไปตอนยุบเราก็รู้ดับลงไปตอนนั่งเราก็รู้ดับลงไปตอนถูกเราก็รู้หรือว่าเรากำหนดเวทนามันดับไปในขณะไหนอย่างไรเราก็รู้เรากำหนดจิตอย่างไรมันยังดับไปเราก็รู้ถ้าว่าเรารู้อย่างนี้ไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่เดาเอาไม่ใช่คาดคะเนเอาแต่เราจำได้จริงๆในขณะนั้นแล้วก็ในขณะนั้นพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็เกิดพร้อมในขณะนั้นบางทีก็อนิจจังปรากฏขึ้นบางทีก็ทุกขังปรากฏขึ้นบางทีอนัตตาปรากฏขึ้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตานี่จะมีชัดอย่างเดียวถึงแม้จะมี3อย่างก็ตามแต่ว่าจะปรากฏชัดอย่างเดียวเท่านั้นบางท่านที่ได้ให้ทานรักษาศีลมาอนิจจังก็จะปรากฏชัดบางท่านได้เคยเจริญสมถกรรมฐานมาก่อนทุกขังก็จะปรากฏชัดบางท่านเคยเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาแล้วอนัตตาก็จะปรากฏชัดอนัตตานี้จะเกิดร่วมกับโพธิปักขิยธรรมในขณะนั้นถ้าว่าเราทำได้อย่างนี้ก็แสดงว่าการที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานผ่านมาก็ถือว่าท่านทั้งหลายได้บรรลุอริยมรรคผลสำหรับเจตนารมณ์ที่เราตั้งไว้จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในขณะนั้นขอจำสั้นๆว่าถ้าว่าอนิจจังปรากฏชัดนั้นอาการพองอาการยุบเร็วขึ้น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 แล้วก็ดับลงไปถ้าทุกขังปรากฏชัดอาการพองอาการยุบเนี่ยจะรู้สึกฝืดๆอึดอัดแน่นๆคล้ายกับใจจะขาดแน่นขึ้นแล้วก็ดับลงไปถ้าอนัตตาปรากฏชัดอารมณ์พระกรรมฐานเช่นพองยุบสม่ำเสมอดีแล้วก็บางทีก็แผ่วเบาเข้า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 แล้วก็ดับวูบลงไปขาดความรู้สึกลงไปนี่เรียกว่าอนัตตานี่เป็นลักษณะของอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตานี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วพระไตรลักษณ์ทั้ง3ประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกับรูปนามมันจะดับลงไปพร้อมกันและในขณะที่มันดับนั้นเราก็จะจำได้ว่ามันดับลงไปตอนพองหรือตอนยุบก็รู้ดับลงไปตอนนั่งหรือตอนถูกก็รู้การที่รู้อย่างนี้ไม่ใช่เดาเอาไม่ใช่คาดคะเนเอาเรากำหนดทันปัจจุบันจริงๆถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าการประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานนั้นเราสามารถได้บรรลุอริยมรรคอริยผลแล้วหากว่าการประพฤติปฏิบัติในท่านทั้งหลายมีพระไตรลักษณ์และ
มีสัมโพชฌงค์ทั้ง10ประการนี้เกิดร่วมพร้อมกันในขณะใดในขณะนั้นก็ถือว่าท่านได้บรรลุถ้าเกิดขึ้นครั้งที่1ก็ถือว่าได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วถ้าเกิดขึ้นครั้งที่2ก็ถือว่าได้บรรลุสกทาคามีแล้วถ้าเกิดขึ้นครั้งที่3ก็ถือว่าท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วเหตุนั้นหากว่าท่านทั้งหลายมีความเคลือบแคลงสงสัยอย่างไรก็ขอให้ใครควรตีตรองพิจารณาก็ขอให้ท่านภูมิใจดีใจเหล่านี้เกิดมาเป็นผู้มีโชคดีแล้วเนาะที่เกิดมาแล้วก็ได้มาบวชมาเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานสามารถยังอริยมรรคอริยผลได้เกิดขึ้นในขันธสันดานก็เป็นนั้นว่าเราสามารถปิดประตูอบายภูมิได้แล้วตายแล้วจุติแล้วเราจะไม่ไปเกิดในนรกไม่เกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าว่าท่านมีความเคลือบแคลงสงสัยประการในนั้นว่าเหล่านี้ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานอะไรเหล่านี้ก็เวลาที่เราจะแก้ตัวอีกก็ยังมีอยู่ก็สามารถที่จะแก้ตัวได้เพราะหากว่าเรารู้แนวทางโดยแจ่มแจ้งดังที่หลวงพ่อได้บรรยายมานี้ก็พอที่จะเป็นแนวทางได้ขอยกเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งที่มาปฏิบัติอยู่นี้เหมือนกันลาราชการมาบวชเขาเป็นตำรวจแล้วก็ลาราชการมาบวชสอนกรรมฐานอย่างไรเขาก็ไม่ยอมปฏิบัติตามทำอย่างไรก็ไม่ปฏิบัติตามไม่ยอมทำตามได้ปฏิบัติอยู่ปฏิบัติสักแต่ว่าปฏิบัติผ่านไป2 เดือนยังเหลืออีก5 วันยังเหลืออีก5 วันเท่านั้นจะปิดภาคปฏิบัตินี่สภาวะเกิดขึ้นเมื่อสภาวะเกิดขึ้นนั่นแกก็เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อทำไมไม่เทศเรื่องอย่างนี้ผมฟังถ้าผมได้ฟังแต่โน้นผมคงประพฤติปฏิบัติได้ไกลแล้วนี่ผมพึงมารู้เดี๋ยวนี้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เองมรรคผลพระนิพพานมีจริงร้องห่มร้องไห้เสียใจว่ามันรู้ช้าเกินไปหลวงพ่อก็ว่ามันไม่สายเกินแก้ดอกถ้าเราประพฤติปฏิบัติมาถึงนี้ถือว่าความเพียรที่เราปฏิบัติมานะมันใช้ได้สติสัมปชัญญะก็ใช้ได้อยู่แต่เวลาที่เหลืออยู่ถ้าว่าเราตั้งอกตั้งใจทำจริงปฏิบัติจริงแล้วก็สามารถที่จะบรรลุอริยมรรคผลได้ตามเจตนารมณ์เขาก็ตั้งอกตั้งใจทำผลสุดท้ายเขาก็ทำได้จริงๆที่นี่สาเหตุทำให้แกเกิดความอุตสาหะพยายามนั่นก็ไม่มีอะไรคือธรรมะที่แกปฏิบัติมันถูกกับอุปนิสัยว่านั้นเถอะเพราะในวันนั้นเป็นการได้เพิ่มเดินโยกมระยะที่6พอดีเดินโยกมระยะที่6เราก็รู้กันว่ายกส้นหนอยกหนอย่างหนอลงหนอถูกหนอกดหนอพอดีมาถึงตรงนี้แล้วได้สติขึ้นมาว่ากดนี้คือมันนึกถึงปืนที่ตนใช้ยิงในสมัยที่เป็นตำรวจอยู่นั้นในสมัยที่ยังไม่มาบวชเป็นคฤหัสถ์อยู่นั้นว่าถ้าเป็นกดปืนลงไปแล้วกันปืนก็เปี้ยงลงไปถูกศัตรูมันก็ต้องตายไปถูกคนโน้นคนนี้ก็ต้องตายไปถูกนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอันตรายนี่ก็เหมือนกันเรากำหนดลงไปจริงๆจี้ลงไปจริงๆกิเลสตัณหามันก็จะดับไปเท่านั้นได้ปัญญาขึ้นมาได้สติสัมปชัญญะได้ปัญญาขึ้นมาพอนึกถึงข้อเดียวว่ากดเนาะเท่านั้นล่ะเกิดสติปัญญาขึ้นมามันแพ้ไปเหมือนกับเราเปิดกระแสไฟฟ้าเปิดสวิตช์ไฟฟ้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแกก็ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติยังไม่ถึงวันเทศสรุปการประพฤติปฏิบัติเลยแกก็สามารถทำได้นี้แหละท่านทั้งหลายถ้าว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราทำได้ก็ขอให้กรรมกรรมยังอีกไม่กี่วันแล้วก็สามารถที่จะทำได้เพราะการบรรลุอริยมรรคผลนี่เท่าเราทำจริงๆที่หลวงพ่อได้สอนมาบางรูปบางท่านมาปฏิบัติเดินโยกมแล้วก็มานั่งในชั่วโมงนั้นก็สามารถทำได้เลยแต่บางคนก็ล่วงไป3 วันบางคนก็ล่วงไป5 วันบางคนก็ล่วงไป7 วันบางคนก็ล่วงไปถึง15 วันบางคนก็ล่วงไปเดือน1ส่วนมากจะอยู่ในเกณฑ์เดือน1ซะเป็นส่วนมากสำหรับขั้นปฐมมรรคนะส่วนมากจะสามารถทำได้ภายใน1 เดือนและอย่างมากที่สุดเท่าที่สอนมาก็ในดาว2 เดือนที่ใช้เวลา2 เดือนเศษๆน้อยที่สุดส่วนมากก็สามารถที่ทำได้ในระยะเดือนที่1แล้วก็เดือนที่2เหตุนั้นก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงได้ขมักเขม้นคงได้กระปี้กระเป๋าในการประพฤติปฏิบัติคิดว่าท่านทั้งหลายสามารถที่ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองมากที่สุดที่มากได้และคิดว่าท่านทั้งหลายจะสามารถประพฤติปฏิบัติสามารถยึดเอาอริยมรรคผลมาเป็นของตนสามารถที่จะได้บรรลุอริยมรรคผลตามเจตนารมณ์ที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้เอาละท่านทั้งหลายที่หลวงพ่อได้น้อมเอาธรรมะเรื่อง
อุเบกขาสัมโพชฌงค์แล้วก็สรุปสัมโพชฌงค์ทั้ง7ประการมาก็คิดว่าพอที่จะเป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติของท่านทั้งหลายแล้วจึงขอยุติในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมอบรมมาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมอบรมมาตั้งแต่ปุเรกชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพละวะปัจจัยท่านทั้งหลายบรรลุสมาธิสมาบัติวิชชาปฏิสัมภิทาปัญญาอริยมรรคอริยผลถึงฝั่งคือพระอมตะมหานิพพานด้วยกันจงทุกท่านเทอญขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลานทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมมรรคสมัครใคร่ทั้งทหารตำรวจตรวจเดียนไทยทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระนางธรณีพระเพิงพระพายตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ได้ในส่วนกุศลผลของฉันสำหรับเราท่านทั้งหลายที่มันปฏิบัติวิปัสสนาขอให้พาได้พบประสบสีได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานของญาณมุนีในชาตินี้มีผลทุกท่านเทอญ